มาพบกับชาแนลจากเจ้าสดามชมเขานี้นะคะก็จะมารีวิวช้อนตวงนะคะมันก็จะมี4ขนาดอันนี้อันที่1อันนี้นะคะอันนี้คือถ้วยตวงนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะก็จะเป็นตานะคะบ๊ายบาย